ตัวนี้นะคะเราสามารถปรับความละเอียดได้เนาะอันนี้ก็คือปรับตามนี้ได้เลยเนี่ยตามที่บอกนะคะแล้วปรับจับกระจายได้เนาะแล้วตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะปรับเอียงได้นะปรับองศาตรงนี้ได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะฉีดให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้ใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวลองปรับก่อนนะคะปรับเลยตามนี้นี่นะคะแล้วก็ลองปรับแบบไหนเอ่ยปรับแบบบานปรับแบบบานนะคะกระจายนะคะกระจายอันนี้ก็จะขึ้นเวลาทาแล้วก็รวดเร็วขึ้นเวลาด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะไม่ต้องเป็นมืออาชีพไปใช้ได้ตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันไร้สายด้วยนะเราไม่ต้องมานั่งเสียบปั๊บลมให้แบบวุ่นวายนะ